ประเด็นที่ทั้งตัวของบูเต้แล้วก็ตัวขององค์กรยังพลายขับที่อยากผลักดันก็จะเป็นเรื่องของการรับรองนะคะความหลากหลายทางเพศผ่านกระบวนการทางกฎหมายซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีกฎหมาย1 ตัวที่มาจากประชาชนร่วมกับพรรคการเมืองนะคะแล้วก็ภาคประชาสังคมส่งผ่านเข้าไปในรัฐสภาคือกฎหมายสมรสเท่าเทียมอย่างนั้นเนี่ย เราไม่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมแน่นอนค่ะว่ามันจะมีหลายอย่างเกิดขึ้นตามมาในอนาคตทั้งเรื่องของสิทธิทั้งเรื่องของความเท่าเทียมทางสังคมสิทธิมนุษยชนที่อาจจะไม่เท่ากันซึ่งจริงๆแล้วทางมนุษยาก็ดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชนอยู่เช่นเดียวกันเราอาจจะต้องมาพูดคุยเรื่องนี้กันบ่อยมากขึ้นถ้าเกิดว่าตัวกฎหมายนี้มันไม่ผ่านสักทีดังนั้นเนี่ยบูเต้ก็อยากจะฝากรัฐบาลในสมัยหน้าว่านโยบายเรื่องของการรับรองพวกเรา LGBTQ ผ่านระบบทางกฎหมายเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับพวกเราค่ะแล้วยังพายก็จะผลักดันกฎหมายตัวนี้สุดริมทิ่มประตูเหมือนกันกฎหมายทุกตัวที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของ LGBTQ และให้ประโยชน์ให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะมีสิทธิเท่าเทียมกับทุกเพศมันมีความสำคัญกับพวกเราทุกกฎหมายค่ะ อปัญหาย่างแรกเลยรัค่ะฐบาลเผด็จการเนี่ยเข้ามาอยู่ในรัฐสภาแบบไม่ถูกต้องละเมิดหลักสิทธิมนุษยชนทุกอย่างในการที่จะพาตัวเองเข้าไปอยู่ในรัฐสภาละเมิดทุกอย่างที่เป็นกฎหมายให้สิทธิ์แก่ประชาชนตั้งแต่เรื่องของรัฐธรรมนูญ60ครับกฎหมายเหล่านี้กลับเป็นจุดไม่สนใจของรัฐบาลแล้วพยายามที่จะเอากฎหมายตัวอื่นอย่างเช่นพรบคู่ชีวิต เข้ามาเพื่อที่จะกันตัวของสมรสเท่าเทียมออกไปเราเห็นได้ชัดว่ารัฐบาลที่มาจากเผด็จการเนี่ยไม่สนใจใยดีกับสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนในเรื่องของสิทธิเสรีภาพเขาไม่ต้องการให้เราพูดเขาต้องการที่จะดึงกฎหมายตัวอื่นเพื่อที่จะบังคับให้เราเงียบแล้วบอกว่านี่ไงกฎหมายที่เสนอออกจากตัวฉันให้สิทธิพวกเธอได้แค่นี้ในยุคของรัฐบาลเผด็จการ สิทธิความเท่าเทียมของเราลดลงมาเรื่อยๆแล้วมีแนวโน้มที่จะลดลงไปอีกการพูดการเปล่งเสียงของเราเนี่ยมันเปลี่ยนเสียงเพิ่มขึ้นมากก็จริงแต่ว่าถามว่าเขาได้รับฟังไหมในฐานะของรัฐบาลที่มาจากเผด็จการเขาไม่ได้รับฟังเราการอยู่ในรัฐเผด็จการพวกเรากลายเป็นคนชายของสังคมไม่ได้รับสิทธิ์ไม่สามารถเปล่งเสียงถึงเปล่งเสียงไปก็ไม่มีใครฟัง เพราะว่าผู้มีอำนาจเป็นเพียงบุคคลที่จะสามารถทำให้พวกเราเนี่ยมีสิทธิเท่าเทียมกับทุกเพศได้แต่พวกเขาก็ไม่ทำค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราได้รับผลกระทบอย่างแรกๆนะคะไม่มีประเทศที่ปกครองในระบอบทหารประเทศใดเลยที่เขาสนใจเรื่องของสิทธิการสมรสเรื่องของ LGBTQ ไม่มีเลยนะคะเราจะเห็นว่าประเทศในแถบเอเชียอาทิไต้หวันเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยเต็มใบแล้วเขาก็จะหันมาสนใจเรื่องของสิทธิความเท่าเทียมทางเพศของพลเมืองประเทศเขาดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองแบบนี้ประเทศที่มีประชาธิปไตยเท่านั้นแหละค่ะที่เขาจะมาสนใจเรื่องของสิทธิเสรีภาพของประชาชนประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเท่านั้นแหละค่ะที่จะมองว่า LGBTQ คือส่วนหนึ่งของประชาชนในสังคมเขาคือส่วนที่สร้างงานสร้างอาชีพและเป็นส่วนที่เขาเก็บภาษีประชาธิปไตยมีข้อดีหลายอย่างอันที่สองก็คือมันทำให้เราสามารถที่จะพูดได้อย่างเต็มปากว่าตอนนี้เราพบเจอกับปัญหาอะไรในสังคมที่เรากำลังอยู่แน่นอนค่ะว่าสังคมประชาธิปไตยมันไม่ได้มีความเพอร์เฟกต์ขนาดนั้นมันยังมีเรื่องที่จะต้องดำเนินการแก้ไขไปอย่างเป็นพลวัต ดังนั้นเนี่ยพอมันเป็นสังคมประชาธิปไตยเราสามารถพูดได้ว่าสิ่งที่เราเจอตอนนี้มันยังไม่เป็นธรรมกับเราแบบที่ไม่ต้องเจอกับกฎหมายที่จะต้องมาตามล่าเราว่าเราพูดสิ่งเหล่านี้แล้วมันจะไปขัดกับสิ่งใดเราเรียกร้องเกินไปหรือเปล่าเราไม่ต้องคิดเพราะว่าสังคมประชาธิปไตยมันสามารถผลักดันให้เราได้พูดค่ะก็เป็นสิ่งที่
คิดว่าเป็นข้อดีของสังคมประชาธิปไตยแล้วมันจะสามารถทำให้ LGBTQ ยืนอยู่ได้ในสังคมนี้ค่ะตัวแทนของชุมชนใช่ไหมคะใช่ค่ะแน่นอนเป็นสิ่งที่ดิฉันคิดว่าทุกชุมชนไม่ว่าจะเป็นคนชายขอบจะเป็น LGBTQ หรือไม่คนพิการคนที่มีภาวะทุพพลภาพ LGBTQ ไม่ว่าจะใครก็ตามเนี่ยเขาควรที่จะมีตัวแทนอยู่ในอำนาจทางการเมืองเพื่อที่เขาจะได้เปล่งเสียงของชุมชนได้อย่างเต็มที่แล้วเป็นตัวแทนของชุมชนจริงๆเพราะเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องพบเจอกับปัญหาเหล่านั้นพอเขาออกมาพูดมันก็จะเหมือนเป็นสิ่งที่เขาพูดจากประสบการณ์ตัวเองเขาพบเจออย่างไรชุมชนของเขาพบเจออย่างไร มันก็จะสามารถพูดได้แล้วมันก็จะเห็นภาพชัดดังนั้นเนี่ยในสังคมประชาธิปไตยอันนี้พูดถึงไม่ใช่แค่ประเทศไทยมันควรที่จะมีหนึ่งตัวแทนหรือหลายๆคนหลายๆตัวแทนที่เป็นตัวแทนจากชุมชนทุกชุมชนของพลเมืองในสังคมเข้าไปอยู่ในสภาอย่างเช่นที่บราซิลก็มีตัวแทนจากชนเผ่าใช่ไหมคะเข้าไปอยู่ในรัฐสภาเขาก็สามารถที่จะพูดได้ว่าปัญหาของชนเผ่าที่เขามีเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วรัฐบาลเนี่ยจะใช้อำนาจในการจะมาให้กับตัวของชนเผ่าเนี่ยละลายปัญหาเหล่านั้นไปได้อย่างไรเนี่ยค่ะมันคือประโยชน์จากการที่สังคมประชาธิปไตยมีตัวแทนจากชุมชนของเราเข้าไปอยู่ในสภามาทำให้เราได้เห็นภาพปัญหาชัดเจนแล้วทุกคนก็จะสามารถรับรู้ปัญหาเหล่านั้นว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆนะในสังคมประชาธิปไตยมันยังมีปัญหานี้อยู่แล้วก็มีคนพูดแล้วก็ต้องแก้ไข สิ่งที่อยากจะฝากถึงรัฐบาลในสมัยหน้านะคะไม่ว่าใครจะชนะเสียงเลือกตั้งก็ตามแต่ขอให้เป็นฝั่งประชาธิปไตยนะอยากจะให้คุณคำนึงถึงความเป็นมนุษย์ให้มากที่สุดเราอยู่ในสังคมคนหมู่มากและมีความหลากหลายคุณจะต้องเข้าใจถึงความหลากหลายเหล่านี้แล้วมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างสังคมที่น่าอยู่ถ้าเกิดว่าคุณยอมรับทุกเพศทุกวัย แล้วก็ทุกลักษณะอย่างเท่าเทียมกัน ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของนโยบายหรอกค่ะนโยบายอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง แต่มันเป็นเรื่องของความเป็นมนุษย์ คุณจะต้องเข้าไปในสภาแล้วมีความเป็นมนุษย์อย่างเต็มเปี่ยมผลักดันมันออกมาผ่านนโยบายทำให้พวกเราเนี่ยสามารถเป็นมนุษย์ในประเทศไทยได้อย่างเต็มที่แล้วต้องไม่มีใครถูกริดรอนสิทธิ์จากรัฐบาลในสมัยหน้าและในสมัยต่อๆไปอีกอันนี้ก็ขอฝากไว้ค่ะ